สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาพบกับลุงป๋องนะฮะวันนี้จะพามาดูแหล่งที่เป็นข้อมูลของลุงป๋องที่เก็บสะสมองค์ความรู้ภูมิความรู้ในเรื่องของตรรกะคณิตศาสตร์ในการคำนวณหวยนะฮะซึ่งลุงป๋องเก็บรักษาสมุดเล่มนี้กว่า20ปีเดี๋ยวเรามาติดตามว่าเรื่องราวเป็นไปเป็นมายังไงติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับลุงป๋องครับที่มาของสมุดเล่มนี้เนี่ยได้มายังไงสมุดเล่มนี้ก็มาเป็นข้อมูลการออกฉลากเนาะตอนแรกมาก็ยังไม่ยังเล่นพวกโทรศัพท์ไม่เป็นก็คนไม่เป็นแล้วก็เพื่อหาข้อมูลว่าปีนี้มันออกอะไรมันก็เริ่มต้นจากมาขายลอตเตอรี่ก่อนมาขายปั๊บคือกว่า20ปีที่ผ่านมามันไม่มีFacebook ไม่มีไลน์ไม่มีโทรศัพท์คือทุกอย่างมันต้องระบบจดอย่างเดียวแล้วทีนี้สมุดนี้ท่านได้แต่ใดมาครับเดี๋ยวชูสมุดนิดหนึ่งสมุดนี้เป็นสมุดบัญชีใช่ไหมไหนชูนะฮะเล่มที่2แล้วเล่มที่2แล้วเล่มนี้เป็นเล่มที่2ลอกผมปรุแล้วปรุอีกจดแล้วจดอีกแต่มันเปลี่ยนใหม่ไม่ได้จะจำเป็นสมุดคู่กายจำสีจำแหน่งไม่ได้ถ้าเราเปลี่ยนแล้วมันจะจำลายไม่ได้ครับก็เริ่มจากพูดเรื่องสมุดมันต้องเริ่มจากขายลอตเตอรี่เขาต้องมีคนแก่มาบอกว่าไม่ต้องไปหาหวยอะไรให้มันยากหรอกดูหน้าปกก็พอคือการคำนวณฉลากกินแบ่งรัฐบาลของลุงป๋องนี่สูตรก็มาจากการทายผลเริ่มจากดูปกลอตเตอรี่ก่อนดูปกลอตเตอรี่มีคนแก่มาบอกว่าให้ดูปกลอตเตอรี่เมื่อแรกดูมันเป็นรูปรถพยาบาล2 คันรถพยาบาลก็4 ล้อเองแล้วเอาแม่44นี่แหละวันนั้นก็ออก44โป๊ะเลยงวดแรกรถพยาบาล2 คันรถพยาบาลมี4 ล้อก็ทำนายว่าเป็น44ออกโป๊ะเลยออกโป๊ะงวดแรกเริ่มสนใจแล้วตอนนั้นทีนี้เราเริ่มสนใจแล้วเอาทีนี้รูปเราเริ่มแปลเริ่มจำทุกอย่างทีนี้ก็เริ่มมาอยากดูข้อมูลเลขหวยตัวเก่าที่มันออกมาตั้งแต่พศต้องไปค้นได้ก็ไล่แต่แรกมันยังไม่ได้ขนาดนี้หรอกจดเอาที่ก็ไปหาเสริมนี่ก็เริ่มที่ค้นได้จากพศปี33เริ่มคือเล่มนี้เป็นเล่มที่2เล่มที่2แล้วเล่มที่2เริ่มปี2533ก็ค้นได้แค่นี้ข้อมูลค้นตั้งแต่ปี33ข้อมูลเก่าที่มันออกมาเล่มเก่านี่หายไปแล้วเล่มเก่าเก็บไว้บ้างเล่มเก่าเก็บหิ้งไฟหิ้งบูชานะฮะปีนี้ก็เล่มนี้เริ่มตั้งแต่ปี33จนถึงปีนี้ปี63โอ้โหยาวนานลอกออกครับมันทิ้งไม่ได้บางทีมันต้องจำสีจำอะไรเดี๋ยวไปคือเราดูตำแหน่งไหนหัวเราจะเป็นรูปทรงเดิมที่คนควายเจอแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจหรอกแต่หาไปเจออยู่ครั้งหนึ่งเลขล่าง11 งวดเลขล่างถูกติดต่อเนื่อง11 งวดแต่เราไปเจองวดที่ประมาณ5 งวดท้ายก็ไม่เชื่อหรอกครับตัวละ20-30 บาทปุ๊บพอเข้างวดที่12-13นี่หายแล้วก็หาวิธีต่อเลยแล้วก็ต้องมาไล่ทำไมมันมาฟ้องตัวเลขทำไมมันกอดคือไฮไลท์ช็อตเด็ดสำคัญก็มาจากฉลากกินแบ่งรัฐบาลจากรูปใช่ไหมคล้ายๆเอามางวดปีใหม่ให้ดูนี่อย่างงวดปีใหม่ง่ายส่งท้ายปีเก่านี่ถือว่าง่ายนะเป็นรูปหนูกับหมูลูกบงครับแต่ตัวเลขก็เยอะอยู่แต่ว่าไฮไลท์มันก็อยู่กับหนูก็1หนูก็1หมูก็4 ขาหรือจะเป็น9ก็ได้แล้วแต่เราจะมองลูกโป่งก็8ครับหวยออก18ก็เต็มกับ41ทั้งบนทั้งล่างนี่ลูกพื้นฐานง่ายๆทีนี้เรามาดูในส่วนงวดวันที่16 มีนา63เรามาถอดในส่วนของเนี่ยเดี๋ยวนะฮะจะมีรูปแม่น้ำนะเป็นรูปแม่น้ำมีรูปชาวนา3 คนเป็นเขื่อนมีรางส่องน้ำมีหลายๆอย่างในรูปฉลากแต่ตอนนี้ติดราคาไว้อยู่12 ล้านนะฮะเดี๋ยวไปตามดูว่าลุงป๋องจะแปลรูปที่อยู่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นยังไงนี่ก็ถือว่ามันก็ให้ตัวเลขมาเยอะอยู่เดี๋ยวหาแป๊บเดียวหาตัวเดียวไม่เจอ
มันก็แปลยากอยู่นะ ผมมีอยู่นะฮะ มาดูกันจะรู้ เนี่ยฮะแกะเลยก็ได้นะฮะคือของผมนี่ซื้อมาแล้วนะฮะคืออันนี้ผมซื้อไว้นะฮะ12 ล้านถ้าไม่ใช่ของผมก็ของลุงป๋องนะฮะ เดี๋ยวแปลครับแปล มันแปลได้หลายเลขเนาะ อ่า ทีนี้ถ้าพื้นฐานมันก็เราไล่ดูคนก็มี3 คนแล้ว ครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรนี่กล้าเข้า หน้า เนาะ ข้าว นี่ตรงนี้3 มัด มี ตรงนี้ 3 มัด 2 มัดตัวนี้มองเต็มคือ5 มัดแต่มันจะมีซ้อนนิดหน่อย นี้ตัวโยงมันให้ตัวเลขเยอะนั่งวันนี้ อืม ภูเขาก็6 ลูก อืม เขื่อนปกติกั้นน้ำเป็น9แต่งวดที่แล้วมันประกอบกันกับกล้องถ่ายรูป อืม 9มาชัวร์เนาะ ครับ งวดที่แล้ว9มาโอ้โหเต็มร้อยเลย นี่มันเป็นเขื่อนมันมี4 ช่องงวดที่แล้วมี3 ช่อง มันมี4 ช่อง อันนี้เนี่ยแหละมันปริศนามันไม่เห็นขอบเขื่อนมาแปลกๆเกิน มันเป็นปริศนา จะตีเป็น1-1ก็ได้นี่มันงวดนี้มันให้เยอะ อืม ทีนี้เราก็ต้องมาเดากับทางเลข ครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้มันมีคนหาบบัวรดน้ำ นี่มันเป็นไป จะเป็น ได้ เลขหาบไหม เป็นไปได้ เป็นไปได้ นี่ข้อมูลเขาให้มาอย่างนี้ ครับ นี่เราต้องมาจับจุดว่ามันอะไรอย่างนี้ ทีนี้เรามาตามดูลุงป๋องจับจุดสำหรับงวดวันที่ 16 มีนาคมนะฮะ อืม ก็ได้รู้เรื่องราวของสูตรที่คิดคำนวณมาจากปกฉลาก นี่คือเบื้องต้นนะ ที่ได้ข้อมูลมากว่า 20 ปี แล้วก็ถูกมาอย่างยาวนานถูกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะหลายๆ คนที่ติดตามลุงป๋องอยู่ ไม่รู้ที่ไปที่มาวันนี้ได้รู้ความจริงแล้ว เลขมาจากปกสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งลุงป๋องได้สูตรมาจากคุณยายท่านหนึ่งนะตอนนี้คุณยายน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว ไม่รู้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคุณยายมาบอกสูตรในการคิดในการคำนวณจากการแปลรูปฉลากกินแบ่งรัฐบาลอ่ะทีนี้เรามาเจาะลึกแบบ Exclusive มาเจาะลึกกันจริงๆว่าเลขประจำงวดวันที่ 16 มีนาคมถอดรหัสจากรูปเหล่านี้จะได้เป็นอะไรเราไปดูกันครับ เรามาเจาะ การหา หลังจากเราได้รูปแล้วงวดนี้วันที่ 16 มีนาเราหาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า ทีนี้เรา จากไม่รู้อะไรเลยนะ อืม พูดไปเลยตามตรงนะ แล้วก็ไปดูพวกหนังสือใบหวยพวกเรียงเบอร์อะไรนี่กะมาดูเข้าไปทำไมมันไม่แม่น ดูจากอาจารย์เราไปดูกับเขาตามไอ้นู่นตามนี่ก็ดูไม่เป็น แล้วที่เขาไปขูดตามต้นไม้ไป ผม ที่ ก็ ร่า ดู ง ไม่ ทรง เป็น น่ะ ผมดูไม่เป็น อ่า ไปดูก็ไม่เห็นตัว ด้วย เลข ความอยากรู้อยากเห็น คืออยากว่าทำไงเราจะได้ข้อมูลที่แน่น คืออยากถูกหวยเองว่า อยากถูก เพราะว่าเป็นคนขายลอตเตอรี่ด้วย แล้วก็ ก็ บอก อยากจะมีโชคเองด้วย แล้วก็อยากจะบอกคนอื่น บอกเป็นเป็นแบ่งปันแบ่งบุญ จากจะ5 บาทจะจากไม่รู้อะไรเลยนะ ถามว่าประสบความสำเร็จไหม90% 90%จากการ ยังไม่รู้อะไรเลย อืม จากไม่เลขไม่เข้ากลุ่มอะไรนี่จากซื้อแบบไร้ทิศทางนี่ คือจากไร้ทิศทางก็กลายเป็นคนที่มีแนวทางมากขึ้น ถือว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ถูกโต๊ดมากที่สุด ถูกโต๊ดมากที่สุดเกือบจะทุกงวด โต๊ด หรือทุกงวดก็ว่าได้ โต๊ดนี่ถูกบ่อย อืม จากที่หลังจากทำมาแล้ว2 ตัวไม่ต้องพูด อืม จำได้ว่าถูกตัวไหนที่ตรงไหนพลาดตรงไหนนี่จำได้หมดเลย ถูกเกือบจะทุกงวด ถามว่าถ้าเอา2 ตัวน่าจะทุกวัน ถูก2 ตัวทุกงวด ถ้าไม่โลภเอา3 ตัวนะ ฮะ ก็นี่แหละจากไม่รู้อะไรเลยนะเราก็มาค้น จากคนที่คิดสูตรคำนวณไม่เป็นก็ กำลังวัน ศึกษา ก็ไม่รู้ อ่า อะไรนะเลขดับเลขอะไร ไม่รู้เรื่อง เลขดับก็ไม่รู้กำลัง ไม่รู้เรื่ วั อน ง ก็ไม่ได้ไปสนใจ ไม่ได้สน สนใจจากปกฉลากอย่างเดียว กับกำลังว่ามันจะออก กำลังออกเนี่ย กำลังออกคื กำลัง อไร จะออกเนี่ย ทีนี้วันที่ 16 มีนาที่กำลังจะออกมันจะออกอะไรครับ ที่คิดได้แล้วงวดนี้ เป็นไปได้นะ เอาที่สรุปเป็นกระดาษชัดๆ ง่ายๆเว้ากันแบบพื้นๆนะ อืม ที่ลุงป๋องเขียนย่อยมาแล้วนี่ฮะ เลขแค่นี้ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะเดี๋ยวให้ลุงป๋องชู ที่มา นี่ฮะ ที่มา เอาเดี๋ยวที่ไปที่มาสักหน่อย มันมีก้ำกึ่งนิดหน่อยนะครับ ผม เดี๋ยวอันนี้ข้อมูลอีกอย่างหนึงก็ยังไม่ได้บอก อ่า ในการเรียงตัวเลขอะไรนะ การเรียง ข้อมู ตัวเลข อันนี้คือ
ยังไงครับการเรียงตัวเลข อันนี้3ตัวของ20 งวดที่ผ่านมา ของงวดนี้ เอา3ตัว ของหรือจะเอาทั้ง6ตัวมาไล่ข้อมูลก็ได้ เลขทั้งหมดมีโอกาสอยู่ในลอตเตอรี่ ไม่อันนี้มันเป็นทางของอันนี้แถวนี้คือเป็นในงวดนี้3ตัวท้ายของ20 งวดย้อนหลัง อ๋อ20 งวดย้อนหลัง ทีนี้อันนี้คือจุดแรกที่เราต้องหาเป็นข้อมูล ครับ จุดที่2คือ อันนี้เป็นคือตัวเลขเนี่ยเขาจะตัด5 งวด5 งวดลักษณะ5 งวด การจะเปลี่ยนตัวเลขอะไรมันจะใช้ช่วง5 งวดเนี่ยเราก็จะจำว่า ใช้5 งวดย้อนหลังมาคำนวณ ใช่ มันจะเป็นหวยจะเป็นออกลักษณะ5 งวดต้นงวดนี้จะเป็นงวดที่เดี๋ยวนะตำแหน่งที่3ครับ มันจะมี1 2 3 4 5แล้วมาเริ่ม1 2 3 4 5มา1 2 3 ตอนนี้เป็นตำแหน่งที่3 5ตอนนี้เป็นลำดับที่3อันนี้คืออันนี้จะมีข้อมูลตัวนี้และอีกจุดหนึ่งเรามาจำไว้ว่าหลักแสน หลักแสน งวดนี้มันออกอะไรงวดนี้ออก8ใช่ไหม ครับ ยกตัวอย่างแบบงวดที่แล้วเราบอกว่างวดที่แล้วเป็นออก7นี่ใช่ไหม งวดที่แล้วออก ทีนี้เราก็มาดูหลักแสน7ตัวสุดท้ายมันออกนี่หลักแสน7คือตัวสุดท้ายของงวดที่แล้วเนาะ 7ครับ ทีนี้พื้นฐานมันออกมาคือ388 388 นี่ข้อมูลเบื้องต้นเราก็ต้องจำตัวนี้ด้วย นี่มาดูมันเลขมันออ คื ก อ 938 เราไม่ได้คำนวณแบบมั่วๆเราคำนวณ หาข้อมูลยืน เอาข้อมูลมายืนยัน คือต้องมีข้อมูลยืนยัน5 งวดย้อนหลัง เอามายันกัน 20 งวดนะ 20 งวดพวกมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะฮะ เอาดูอันนี้ให้ยกตัวใจอีกให้ชัดๆนี่เดี๋ยวเอาตรงที่เราหางวดที่แล้วเนาะง่ายๆเลยเอาเรามาไล่ดูนะอันนี้นะไล่สมมติว่าเริ่มจากไหนดี อันนี้20 งวดย้อนหลังของงวดนี้ ครับ 3 6 3 0 5 1 6 5 2นะแป๊บเดียวเราก็ต้องมาหา3 6 3 0 3 0 5 1 5 2ครั้งสุดท้ายมันออกนี่28 628ก่อนหน้านั้นเป็นเดี๋ยว1652แป๊บเดียวนะ1652ปีที่แล้วมันออก628ก่อนหน้านั้นออก59ก่อนหน้านั้นออก63นี่ คือที่ เห็นไหม ที่กว่า20 ปีเนี่ย ถ้าใจไม่รักจริงๆในการคำน ค วน ณ ไม่เจอ ไปไม่เป็นหาไม่เจอ ต้องจำตัวเลขด้วย ต้องจำตัวเลขให้ได้ ความจำต้องดี ก็ดูนะปีที่แล้วนี่มันออกไงปีที่แล้วมันออก628แล้วก็ไปค้นหามันอยู่ตรงไหน แต่ละหน้ามีความหมายขาดไม่ได้ 628 คือแสดงว่าลุงป๋องต้องเก็บสมุดเล่มนี้ จำสี จำสีตลอด เบิร์ด5 บาทจ้ะ พี่มิวมานี่รถ มันนั่งว่างๆก็ต้องหาละ ระหว่างนั่งขายลอตเตอรี่ ก็คำนวณไปด้วยนะ ก็ อยากไม่รู้อะไรเล ยั ย งไม่รู้อะไรเลย เห็นว่าคิดว่าได้ประมาณ ทีนี้ครับไฮไลท์ครับ วันที่ 16 มีนา63 เลขที่คาดว่าจะเป็นแนวทาง คาดว่าจะออกเนี่ย คือทายผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยทายกันว่ายังไงบ้าง ก็จะไล่จากจุดนี้ละจุดเมื่อกี้เราไล่ถึงไหน ปีที่แล้วนี่ของงวดนี้20 ปีก่อนนะครับหรือคือเราไล่มาถึงไหนแล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้เนี่ยเนาะเอาเลือกชัก4 ตัวพอเนาะ4 ปีพอเนาะ1652เอา1652เนี่ยเอาเฉพาะ4 ปีเนี่ย4 ปีอันนี้918ก็เป็นเลขสูตรอยู่แต่มันสลับเลขตัวต่อมา6863นี่ก็63โชว์อยู่ต่อมา59ก็โชว์28ก็โชว์นี่เราไล่20 ปีที่แล้วย้อนหลังนี่ครั้งสุดท้ายมันออก28ก่อนหน้านั้นออก59นี่ตัวที่เราเป้าหมายคือ5 หลัก 10นี่ของไล่20 ปีนะงวดนี้ทีนี้ไล่นะปัจจุบัน
ครั้งที่แล้วเราไล่มา7แล้วมา3หลักหน่วยอ่ะ41473นี่มันก็เป็นตัวส่งย้อนกลับมาหมอก38ถ้าเลขมันจะอยู่จุดนี้แล้วเนี่ย เลขมาอยู่เลขท้าย จะฟันธงว่า เลข ถ้าไม่พลาดเนี่ยถ้าไม่พลาดคือปกติมันจะต้องออกข้าง 16528นี่คือสูตร20งวดก่อน20ปีแล้วมาตก2คือปีที่แล้วมันออก28งวดนี้นี่ความเป็นไปได้5หลัก10นี่แทบจะ100%50ขึ้นนี่100%นี่มันเอา2อย่างมารวมจุดเดียวกันเลยเนี่ยณปัจจุบันคือ414738นี่คือมาตกตัวสุดท้ายนี่ไล่ของหลัก10ตัวนี้มันก็สวนขึ้นมาของ20งวด20ปีที่แล้ว1652มันก็จะต้องมาตก2ปีที่แล้วมันออก28งวดเมื่อกี้ออก38เลข2กับ5 3 2 3 4 5คือชัวร์เลยงวดนี้2 3 4 5คือชัวร์เลย2 3 4 5คือชัวร์นะชัวร์มาแน่ๆทีนี้ถ้าเราเอาของ20ปีที่แล้วมาไล่เป็นบรรทัดฐานมันจะตก5เป็นหลัก2 3 4 5นะฮะทีนี้มาดูในส่วนที่ลุงป๋องคำนวณไว้นะฮะตัดไว้ที่เรียบร้อยนะฮะเขามีเลขเหล่านี้นะมี2 3มี4 2มี5 2มี4 3มี5 3มี5 4และโต๊ด3 5 2 2 5 4 4 5 3 3 4 2นะฮะมันก็มีแค่จาก 100% อาจารย์ป๋องให้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ครับความน่าจะเป็นความน่าจะใช่อันนี้มันเดากลุ่มนะเดากลุ่มตามประสบการณ์ก็ให้สักไม่เต็ม100หรอกไม่เต็ม100มาสัก95%อีกแล้วครับงวดที่แล้วเข้าเต็ม 95%งวดนี้เลขเหล่านี้นะขออาจารย์ป๋องนะฮะเลขเหล่านี้นะฮะก็ถือว่าเป็นแนวทางในการนำไปเสี่ยงโชคเป็นแนวทางนะฮะในการนำไปเสี่ยงโชคข้อมูลแน่นกว่า20ปีนะฮะจากการประมวลผลทางตรรกะทางคณิตศาสตร์ครับก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่จะนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคผลการออกรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันจันทร์ที่16มีนาคมพุทธศักราช2563นี้หวังว่าทุกคนจะโชคดีแล้วก็มาลุ้นกันต่อว่างวดนี้ลุงป๋องจะให้แม่นเหมือนจับวางเหมือนงวดที่แล้วหรือหลายๆงวดกว่า20ปีหรือไม่อย่างไรสูตรนี้มีที่ไปสูตรนี้มีที่มาวันนี้ทุกคนได้ทราบแล้วนะฮะกว่าจะมาเป็นเลขในการคิดคำนวณต้องอาศัยใจรักแล้วก็ความชอบล้วนๆนะฮะถ้าไม่ชอบใจไม่รักทำไม่ได้แบบนี้ตัวเลขทุกตัวยืนยันตัวเลขทุกตัวยืนยันที่ไปที่มาได้ฟันธงชัดเจนครับไงนะตอนหน้าทหารมายืนเมาอยู่หน้าบ้านทหารมายืนเมาอยู่หน้าบ้านผมก็ว่าปกติผมฟันเห็นทหารมันก็มีแต่5ว่า5มาบ้านเลขที่ก็53 54เลยชอบ52 53 54สรุปก็คือชอบตรงกับเลขฝันด้วย53 54 52 53 54 3ตัวนี่หลัก5ลุงป๋องครับสุดท้ายเนี่ยอวยพรให้กับ FC ลุงป๋องนะฮะงวดนี้ครับ16มีนาคม63ฝาก FC นะฮะก็ขอให้ถูกกันทุกคนนะถูกกันทุกคนละแล้วเลขที่เขาจองไว้ที่สุดคือเลขอะไรที่นี่จองก็ถามหามากกันน่าจะ52 53 54แล้วหมดแล้ว52 53 54เกลี้ยงแผงแล้วที่นี่เขาได้เลขมาจากไหนเลขจากลุงป๋องหรือเปล่าบางคนก็ฝันบางคนก็ฝันเห็นรถถึงเรือนี่ละมันก็เข้ากันพอดีนะ52 53 54เกลี้ยงแผงแล้วคนก็ฝันมาเก็บเห็ดเนาะเก็บเห็ดมันก็5มันก็เป็น5แล้วปกติเก็บไปเก็บเห็ด3คนในนี้ก็คิดแปลไงเห็ดก็5เห็ด6เรื่อยอยู่ประมาณก็เวลาใครฝันก็มาให้ลุงป๋องช่วยแปลก็แม่นด้วยแต่แล้วก็แปลให้แบบแม่นด้วยโอเคครับงวดนี้หวังว่าทุกคนจะมีลุ้นกันทุกคนนะก็มาชี้ตรงนี้ฮะชี้ให้เลย254นะฮะเลขที่ชอบเลขที่ใช่ลุงป๋องบอกแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นไปได้หมดโอเคครับขอบคุณครับเลขที่ใช่เลขที่ชอบในส่วนของลุงป๋องนะฮะเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมี2 3
มี 42 52 43 53 54 แล้วในสูตรคำนวณก่อนหน้านั้น ที่บอกว่ามี 2 3 4 5 อันนี้ถอดมาให้เรียบร้อย ถอดเรียบร้อยแล้ว 2 3 4 5 ถอดให้เรียบร้อย คือ ในส่วนของฝั่งซ้ายมือที่บอกว่ามี 2 3 2 4 2 5 3 2 3 4 3 5 4 2 4 3 4 5 5 2 5 3 5 4 อันนี้ตัวกลับไว้การเจ็บตัว คือมันแค่6 ตัวถ้าเป็นอันนี้ก็12 ตัว ถ้ากลับก็ 16 ตัว 12 12 ตัว กลับคือ 12 แต่เน้นๆคือ 6 หางนะฮะเน้นๆคือ 6 หางมี 2 3 อืม 42 52 43 53 54 เลขทั้งหมด 6 หางลุงป๋องชอบเลขไหนมากที่สุด มันพูดลำบากอันนี้ก็ ครับ เอาตามกันแรกเริ่มกันวันจับกระดาษวันแรกหวยออกวันที่1ก็มันเขม่นตาซ้ายมาทางนี้ก็แล้ว ครับ จุดนี้คือเขาเขม่นตาซ้าย อืม คือเราเดากลุ่มไปแล้วเนาะ คือสรุปง่ายๆลุงป๋องชี้ไว้ที่ 53 คือชอบ 53 มากที่ มา สุด นี่แหละ ชอบ 53 ชอบ หลัก 54 ชอบหลัง 5 52 53 52 53 54นี่คือตัวหลัก 54 52 53 54 ตัวหลักที่ลุงป๋องชอบนะ ทีนี้อันนี้มันคือเซนมันบอกเนาะ ครับ แต่วันแรกเขม่นตาซ้ายด้วยหลังจากเขียนนี่วันนั้นก็มาเขียนตัวนี้อีก อืม เขียนเสร็จก็เขม่นตาซ้ายเขม่นตาซ้ายเขียนชุดนี้นะมันก็เขม่นอีกอะไรมันบอกอะไรคือนี่เราเพื่ออยากกลัวมันลืมเลยเอามาเขียนใกล้กันพอเขียนตัวชุดนี้เสร็จ เนี่ยเขียนกันลืม แต่งวดนี้พิเศษกว่าใครเพราะว่ามี 3 ตัวให้ด้วย 3 ตัวเนี่ยเขาเรียกลอตเตอรี่น้อย ถ้าเรียนลอตเตอรี่น้อยก็ไปโต๊ดแล้วกัน มี 10 กีบคูณพันกีบ 10 กีบคูณพันกีบ 10 กีบคูณ 10 ร้อย กีบคูณร้อย10 กีบคูณร้อยนะฮะ ก็มี 352 254 453 342 อันนี้เอาไปโต๊ดกันเองแล้วกันเนาะก็เจาะมาให้เอามาเล่ามาฝากนะเนี่ยฮะในส่วนที่เจาะออกมาก็มี 2 3 4 2 5 2 4 3 5 3 แล้วก็ 54 เนาะ จ้ะ เน้นๆก็มี 52 53 54นะ ก็ที่ชอบมันก็น่าจะเป็นบ้านเลขที่เนอะเพราะฝันว่าทหารมายืนอยู่หน้าบ้านเนาะ บ้านเลขที่ลุงป๋องบ้านเลขที่อะไร 5354 เอาบ้านเลขที่ลุงป๋องพอดีอีก 53 54 ฝันว่าเขาใส่ชุดทหารมายืนหน้าบ้านทหารก็5ว่างั้น ทหารก็ 5 ครับ นี่เปอร์เซ็นต์ถ้าว่าผมบอกว่า2 3 4 5จะมาเห็นไหม 2 3 4 5 จะมา เลข 2 3 4 5 จะมา คือจะต้องมาเป็นเอามาเข้าคู่ไหนก็ได้มันจะออก 2 3 4 ตัวหลั 5 กมันเลย ตัวหลักๆเนาะ2 3 4 เห็นไหมเราไล่ให้ดูนะครับ หลักหน่วย1 4 7 3 8ตัวสุดท้ายคือ8 ครับ แต่เลขมันไม่เข้าคู่ แล้วเขาบอกว่าเลขออกวันพระเกี่ยวไหมว่าจะมีเบิ้ลหรือไม่มีเบิ้ล เป็นไปได้ อืม เป็นไปได้เพราะมัน3 พระแล้ว 3 พระมีเบิ้ลไหม อาจจะเบิ้ลล่างนะ เบิ้ลล่างอืม เป็นไปได้เป็นไปได้ ครับ แต่ว่าลุงป๋องไม่ได้มีความชำนาญในส่วนของเลขล่างเลย ไม่ได้หามัน ไม่ได้หาเลขล่าง ได้อยู่แต่มัน แต่มันคำนวณยากใช่ไหมเลขล่าง แล้วแต่จังหวะมันเจอไม่เจอ แต่งวดนี้เนี่ยที่ลุงป๋องคำนวณไว้ในส่วนของสูตร กะว่าประมาณบนมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะเลขในใจแล้วก็เลขที่ลุงป๋องคัดแบบเน้นๆตามสูตรที่ลุงป๋องเขียนไว้ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ เอาจุดนี้เนาะ ครับ จุดนี้เอาแบบง่ายๆนะให้มองเห็นภาพเลยก้าวไปง่ายๆเริ่มจาก14738นี่คือ 14738 มันเส้นตัดเห็นไหมเส้น ครั ตั บ ดลงมาจะเริ่มเห็นครั้งแรกมันออก27ต่อไปก็03ต่อไปก็38ต่อไปก็น่าจะเป็นอยู่ประมาณสัก4554จุดนี้นะจุดนี้เห็นไหมมันแค่ไล่ตรงไหนมันก็จะเหมือนกันก็มาลงตรงนี้ แต่ถ้าเรามาไล่ตรงนี้ มันเล่นซ้อนกัน14738นี่มันคือพ่วงอาศัยตัวเก่ามาตัวหนึ่งใช่ไหม ครับ 037มันเป็น38นี้เลขที่เราดาวกลุ่มก็จะเป็นเส้นโยงเลย2 3นี่2 3 4 5จะอยู่จุดนี้ คือปกติถ้าตามประสบการณ์2 3 4 5แทบจะไม่หลุดอ่ะ 2 3 4 5 คือจะต้องมา แทบจะไม่หลุด
ย้ำอีกทีสองสามสี่ห้า ให้ แทบ เป็น จะ เล ไม่ ข ห บ ลุด น จะเป็นเลขบนสองสามสี่ห้า นี่แค่กี่คู่ ครับเนี่ยฮะมาแล้วนะฮะ แค่6 คู่ เนี่ยฮะมี6 คู่มี2 3มี4 2มี5 2มี4 3มี5 3มี5 4มีแค่6 หาง จ้ะ มี6 หางแค่นั้น ปกติมันจะไม่หลุด เลขบน ตาม นะ ประสบการณ์นะ ตอนนี้ เพราะ เปิด เราแปลถอดจากรูป ส่วนของการที่เราจะมาต้องเดากลุ่มเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไงเดากลุ่ม ยากมากเลยแต่ว่าจากประสบการณ์นี่อาศัยจากประสบการณ์แล้วถอดออกมาว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มนี้ เลขที่มันเคยเจอคือตำแหน่ง คือจากการถอดจากสูตรจากรูปภาพจากอะไรแล้วเนี่ย แล้วเราก็ ทีนี้มันจะเป็นเลขในส่วนของเลขบนหรือว่าเลขล่างที่คำนวณ แต่ส่วนมากมันจะเป็นบนนะ ส่วนมากจะเป็นเลขบน เพราะมันโยงมาบนเพราะว่า ครับ เพราะมันหลักหน่วยเห็นไหม414738มันตกตรงนี้มาตกเข้าวงในแล้วเนี่ย ครับ มันจะยากแล้วนี่เราต้องเริ่มเดากลุ่มว่าเขาจะทำอะไร ครับ แล้วก็ไปถอดจากรูปอืม รูปเราที่เราถอดมาแล้วว่ามี2 3 4 5ใช่ไหม ครับ ต้องเอา มี ตัว 2 3 4 5คือนี้ตัวหลักเพราะเลขเมื่อกี้มันขึ้นเป็น38ปกติมันจะต้องออกประมาณสัก8 4 6 6 4 8 9 8 8 998อะไรแบบนี้มันเป็น938ทีนี้เราก็ต้องไปหาทางอื่นอีกที่มันคล้ายๆกัน อันนี้ตำแหน่งนี้เนาะ ครับ เมื่อกี้ตำแหน่งนี้เราก็ต้องไปดูลักษณะการเดินเลขท้ายว่า414 738เราก็ต้องไปหาที่อื่นมันมีที่หลายที่อยู่ยกตัวอย่างนะครับตอนนี้ใกล้ๆมาเริ่มจาก14มันใกล้ใต้เส้นเนี่ยใต้เส้นก็14738นี่คือมันเรียงไปเลย14738นี่ถ้าจะแบบง่ายๆแบบเบื้องต้นพื้นฐานว่าต่อที่ใหม่นี่คือมันต่อที่ใหม่นี่มาดูหลักสิบมัน24702 นี่มันก็ตกพ่วงเหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆลักษณะเป็นคู่เลย2703ครับพอดีมีแฟนคลับลุงป๋องมาอยู่มาดูด้วยเยอะเสียงเลยเจี้ยวแจ้วไปนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ก็มาให้กำลังใจลุงป๋องกันในขณะถ่ายทำเยอะกันพอสมควรครับเป็นยังไงบ้างครับลุงป๋องในสูตรของสูตรคำนวณ สูตรคำนวณ เลขที่ใช่เลขที่อยู่ในใจของลุงป๋องมีอะไรกันบ้างครับ ก็จะตามรูปก็ยืนยันเหมือนเดิมเนาะตามรูปที่แปรรูปคงไม่ต้องย้ำนะว่าแปรรูป ครับแปรรูปไม่ต้องย้ำนะฮะเดี๋ยวไปดูได้ในคลิป เพราะว่าแต่ทีนี้มันถ้ามันไล่ตัวเลขเหมือนเดิมใช่ไหมที่ว่าจะไล่มันก็หลัก4งวดที่แล้วเรามันหลุดใช่ไหม ครับ แต่มาพ่วงหลักหน่วยยังต่อไปอีกนี่แต่มันเข้าวงในเล่นยากไหมมันจะหลบเข้าในถ้ามันออกตีมข้างมันจะง่ายเนี่ยคุณมันว่าไงแบบว่าหมดแล้วก็ คือในส่วนของสมุดเดี๋ยวเราตามในส่วนของสมุดที่เป็นตำนานอีกหนึ่งคลิปนะฮะตำนานนี้กว่า20 ปีนะฮะทีนี้งวดที่แล้วมันจะเริ่มจาก788เนาะตาลายเหมือนกันนะเนี่ยเลขมันเยอะใช่ไหมตาลายนิดนึงไม่ใช่788พ่วงอ่อนอันนี้788 98 6 7 2 2 2 4 7 2 0วันที่เรามาหยุดที่0เนาะครับนี่เรามาเข้า0เรามาเข้า4กับ8กับ9เลขมันพลิกกลับไปเป็นเลขล่าง98นี่หลักหน่วยมันพุ่งข้ามมาเนาะพุ่งมาเป็น3ครับแล้วมันก็มาต่อ8นี่มันเป็น38เลยใกล้ๆตรงนี้ครับเราไปว่าพากันเดาว่าเป็น48คิดว่าเป็น48ตัวนี้มันไม่ใช่หลักหน่วยยังต่อเพราะมันเข้าในมันจะยากใช่ไหมมันจะยากนะนี่เราต้องเดากลุ่มแล้วลักษณะนี้ตามประสบการณ์มันต้องเดากลุ่มสวัสดีครับวันนี้พามาพบลุงป๋องอีกสักรอบหนึ่งนะฮะมาคัดเลขเด็ดเลขที่ชอบเลขที่ใช่สวัสดีครับลุงป๋องครับครับวันนี้วันดีเวลาได้นะฮะอีกไม่กี่วันเนาะ
จ้า วันนี้ขณะที่เราลงพื้นที่ทำคลิปตรงกับวันที่8ครับ บรรยากาศสบายๆนะก็วันนี้วันที่ 9 10 11 12 13 14 15 16เหลืออีก7 วัน 7 วัน ครับผม ตอนนี้สูตรคำนวณก็คำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ